บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนภูมิใจเสนอคลื่นรักทรูเพื่อคนอีสานยิ้มมุมปากไปพร้อมกันกับศิลปินหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรที่จะลองมาทำเครปเค้กเป็นครั้งแรกในชีวิตพี่แหวงแล้วพี่มันแหวงแล้วพี่ฟังเพลงฮิตเพลงใหม่ล่าสุดพร้อมบรรยากาศสนุกสนานจากเวทีคอนเสิร์ตคลื่นรักทรูเพื่อคนอีสานที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีตามรอยศรัทธาป่าคำชะโนดเจ้าปู่ศรีสุโธแห่งวังนาคินตำนานความลี้ลับพลังแห่งความเลื่อมใสที่มนุษย์มีต่อพญานาคราชยิ้มมุมปากเที่ยวอุดรธานีคือสิดีแทนน้องเคยมีแฟนละควงแขนจักเถื่อสวัสดีครับสวัสดีค่ะยิ้มมุมปากวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ทะเลบัวแดงอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีในช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้ครับเราจะได้เห็นดอกบัวที่กำลังโผล่พ้นน้ำเป็นดอกบัวสายที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งสีชมพูอมแดงอร่ามงามตาไปทั่วทุ่งหนองหานพื้นที่กว่า 20,000 ไร่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับและเช้าๆแบบนี้อากาศเย็นสบายสบายไหมสบายน้องเอ๋ยหนาวมากนะครับต้องสวมเสื้อผ้ากันลมมาปะทะร่างกายของเธอแต่ว่าเช้าๆแบบนี้นอกเหนือจากธรรมชาติที่งดงามแล้วเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่ออกมาหาปลาหวานแหลงดางจอมเบ็ดตกเบ็ดใช่ไหมใช่แล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีฝูงนกค่ะโดยเฉพาะนกนางแอ่นบ้านนะคะที่เขาบินมากับเราเป็นฝูงเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางยังไงอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเชียวเหรอใช่ที่สำคัญยังมีนกเหยี่ยวแดงนกอีโก้งแล้วก็นกเป็ดน้ำซึ่งถือว่าเป็นนกที่หาดูได้ยากเพราะฉะนั้นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนธรรมชาติและการอยู่ร่วมอาศัยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นยิ้มมุมปากวันนี้ครับพาคุณผู้ชมชมความงามของทุ่งทะเลบัวแดงที่อุดรธานีไปกันเลยสำหรับปีนี้นะครับบัวก็เพิ่งเริ่มออกนะฮะเป็นบัวแปลงแรกที่ออกก่อนฤดูท่องเที่ยวประมาณ300กว่าไร่ที่เราเที่ยวชมกันในวันนี้นะฮะในช่วงเช้านะครับสำหรับก่อนฤดูท่องเที่ยวก็จะมีบัวแดงที่เป็นแปลงก่อนฤดูนะครับ300กว่าไร่แล้วก็มีนกนะครับนานาพันธุ์552ชนิดนะฮะที่อยู่ในหนองหานมีทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพนะฮะแล้วส่วนบัวนะเราก็จะได้ดูบัวแดงด้วยดูมีบัวแดงบัวหลวงนะฮะแล้วก็บัวผันบัวเผื่อนนะครับที่อยู่ในหนองหานของเรานะครับในฤดูกาลจริงๆก็เริ่มจากวันที่1 ธันวาเป็นต้นไปนะครับเต็มที่ที่สุดก็ในเดือนมกราคมนะฮะซึ่งเรากำหนดกันท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวก็คือธันวามกรากุมภาแต่ใน3 เดือนนั้นสวยที่สุดก็คือเดือนมกราคมนะครับเต็มเดือนครับป่าคำชะโนดดินแดนแห่งความเชื่อความศรัทธาที่ใครได้มาเยือนจังหวัดอุดรธานีต้องแวะมากราบสักการะรำบวงสรวงบูชาเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชแห่งวังนาคินคำชะโนดณที่แห่งนี้
นาดถูก2ตัวยังจัดเต็มซะขนาดนี้ ถ้าถูกรางวัลที่1จะตัดเต็มซะขนาดไหนนาคี3ปะเนี่ยไม่ธรรมดาคำชะโนดนั้นตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นดินแดนแห่งพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา อย่างที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบกันในปัจจุบันนี้ โดยมีป่าคำชะโนด แล้วก็เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีเป็นป่าคำชะโนดเป็นเกาะกลุ่มใหญ่ ที่อื่นอาจจะเห็นเป็นป่าปลายแต่คำชะโนดนี้เป็นเกาะเขาเรียกว่าเป็นเกาะลอยน้ำจากนั้นก็จะนำไปสู่เข้าอยู่วังนาคินเขาเรียกว่าเป็นวังนาคินพรหมประกายโลกที่เรียกว่าพรหมประกายโลกนั้นเป็นสถานที่ที่สามารถเชื่อมติดต่อระหว่างโลกบาดาลโลกมนุษย์และก็โลกสวรรค์ โลกบาดาลโลกมนุษย์และโลกสวรรค์เมื่อเข้าไปแล้วสิ่งที่สักการะบูชาหลักๆก็คือศาลองค์เจ้าปู่ศาลองค์เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาอยู่ศาลเป็นจุดเด่นอยู่กึ่งกลางเข้าไปแล้วไปสักการะบูชาซึ่งจะมีพ่อจ้ำพ่อพราหมณ์ได้นำประกอบพิธีกรรมอยู่ตรงนั้นเข้าไปแล้วก็เสร็จจากนั้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องไปก็คือต้นมะเดื่อต้นไทรใหญ่ทำไมยังไม่ตรงนั้นเป็นไฮไลท์อยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นคลังสมบัติที่พ่อปู่อยู่ตรงนั้นที่จะไปขอพรไปขอบารมีที่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นต้นมะเดื่อต้นไทรใหญ่ไปขอพรขอโชคขอลาภตามความเชื่อแล้วก็หลายท่านที่ได้ไปมาแล้วมาสักการะบูชาแล้วก็ได้ไปมาบางท่านนั้นเดือนหนึ่งเห็น2 ครั้ง 3 ครั้งก็ยังมีที่แท้ก็แอบมาหาเลขอยู่ตรงนี้นี่เอง เลขอะไรจะบ้าเหรอ โอ้โห ใครจะทำให้งมงายแบบนั้นนี่เขาไม่ให้ขูดเขาไม่ให้รูปเขาให้มาสแกน QR code นี่เห็นไหมเนี่ย หรอ เรียนรู้เรื่องของต้นไม้พันธุ์หายากนี่ในนี้เขาเลยบอกเลยว่าต้นไทรต้นนี้ล้มลงหลังจากวันที่ 13 ตุลาคม เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากและที่สำคัญนะวิ ขอดูหน่อยสิ ไม่ได้ เห็นอะไรอ่ะ เห็นแล้ว อะไรอ่ะ ไม่บอก ทำไมอ่ะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆต้องไปก่อน เดี๋ยวคนนี้ เก็บไว้คนเดียว โอ้โหสแกนบ้างดีกว่า เอาหากันเข้าไป เห็นเลขอะไรก็อย่าลืมเผื่อแผ่ทีมงาน และคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เรียกได้ว่าการมาตามรอยนาคีที่ป่าคำชะโนดในครั้งนี้ เราได้เห็นพลังแห่งความเลื่อมใสศรัทธา ความเชื่อ และความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพญานาคยิ้มมุมปากคลื่นรักทรูเพื่อคนอีสาน เรามีศิลปินหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรมามอบความสุข แจกความสดใสให้กับชาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ที่บริเวณตลาดนัดคลองถม นะครับสำหรับคนอื่นบัตรโทรศัพท์เดิมๆใช้หมดนานๆนะครับแบบจะอ่านมันเป็นแบบใดนะครับลองใช้เทคโนโลยี4Gดูนะฮะขอบคุณนะครับเอาเวลา ชมมินิคอนเสิร์ตกันต่อที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเพ็ญเห็นบรรดาแม่ยกแฟนคลับมากันอุ่นหนาฝาข้างขนาดนี้ นอกจากเพลงฮิตเพลงโดนใจไผ่ยังได้นำเพลงใหม่มาฝากชาวอำเภอเพ็ญกับเพลงที่มีชื่อว่าเอาที่สบายใจ เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่ไกลเดียวเราที่ให้ได้สุดที่จะคิดกลับมาเมื่อที่มาหมดข้างหน้าที่ก็ไปดูแลทำทุกอย่างแล้วด้วยเขายังมีเขาดีกว่าอยู่ใช่ไหมเอาที่สบายใจไป
สาวกันน้องเธอจงไปอยู่ด้วยกันมันทรมานขอเรียนโยนเลยครับมีความหวานก็มีความสุขเป็นทุกครั้งที่ถ้ายอมให้เขาเปิดใจให้เขาทุกทีจะยังจำสิ่งดีที่มีต่อกันเสียงเสียงฝากไปด้วยพี่น้องซึ่งหัวใจเด้อมาตกงานไปฟังทางดอกนามาตกงานไปฟังทางดอกนาอาก็ได้พาไปยกมือคนเดียวทางไม่กระสบกันพอแล้วให้ทุกคนเป็นดวงใจไม่มีรักส่วนตัวเลยนะมาอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจอยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกที่เองก็ไอ้แสนอ่อนที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ต้องเป็นผู้ชายดูไม่ได้ เรียกได้ว่ากิจกรรมคลื่นรักทรูเพื่อคนอีสานที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีในครั้งนี้ เต็มไปด้วยความสุข ความสนุกสนาน มีสิ่งดีๆ มามอบให้จากใจชาว True Move H บอกต่อให้รู้โดยทั่วกันว่า คลื่นนี้โหชัดเน็ตแรง เป็นคลื่นที่ดีที่หนึ่งในภาคอีสาน True Move H 4G เย้ พักกันสักครู่ช่วงหน้าไผ่พงศธรจะวางสากทิ้งครก ลองมาทำเครปเค้กเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ร้านกาแฟบรรยากาศสุดเก๋บ้านนาคาเฟ่จังหวัดอุดรธานี ช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เปิดโลกทัศน์ สลัดภาพการท่องเที่ยวแบบเดิมๆ ยิ้มมุมปากแนวใหม่ ยิ้มทั่วไทย ยิ้มทั่วอาเซียน นี่คือจุดชมวิวของเมืองชัยสถานเมือง ครับ ท่องเที่ยวน้องใหม่ของแขวงชัยบุรีสปปลาว ที่นี่คืออาคารที่สูงที่สุดในนครโฮจิมินห์พวกมา 500,000 พอดีครับ ยิ้มไปกับภาวินีแสวงสุข และจักรเพชรกุลทองสองพิธีกรคนชอบยิ้ม การเล่นผีตาโขนที่มีแห่งเดียวในประเทศ ทุกวันจันทร์เวลาที่ใช่ของคนอยากดู ช่อง 24 True for You ครับ พบกับ Smart News ข่าวดึกที่จะพาคุณผู้ชมเกาะติดไปกับข่าวที่ต้องรู้ในรอบวัน วิเคราะห์ประเด็นสุดฮอตเพื่อเข้าใจข่าวอย่างแท้จริง รู้ทันเศรษฐกิจใกล้ตัวเพื่อรับมือกับวันใหม่เกาะติดข่าวต้องรู้ วิเคราะห์ประเด็นร้อน รู้ทันเศรษฐกิจใกล้ตัวใน Smart News ข่าวดึกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:30 ถึงเที่ยงคืน เข้มข้นเจาะลึกประเด็นดังพร้อมไขทุกข้อสงสัยเผชิญหน้ากับทุกข่าวใหญ่ ชนทุกเรื่อง ชนทุกคน ชนทุกเหตุการณ์ พบกับผมโมไนเย็นบุตรในคนข่าว ติดเครื่องพร้อมชนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับข่าวเช้าเต็มอิ่มเพิ่มเวลา 3 ชั่วโมง 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ให้คุณได้รับทุกข่าวสารครบถ้วนทุกเช้า โดยโมไนเย็นบุตร อรการจิวเกียรติ นัททีโกศลพิสิทธิ์เกาะติดกีฬาสำคัญ พบไฮไลท์สุดมันโดยสปอร์ตแมนธีรยุทธ์บรรหนองสา ตามติดเรื่องกอล์ฟจีบเมาส์เหล่าเซเลบคนดัง โดยพิธีกรฝีปากกล้า เอกกี้และโบโบ สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เต็มอิ่ม 3 ชั่วโมง Smart News ข่าวเช้า
พบกับการอัปเดตข่าวสารแบบเรียลไทม์จับประเด็นสุดฮอตเข้าถึงข่าวสารอย่างสมาร์ทกับทีมข่าวมืออาชีพ Smart News ข่าวเที่ยง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:15 นาทีและวันเสาร์อาทิตย์เวลา 11:45 นาทีเข้าถึงข่าวแบบเรียลไทม์กับ Smart News ข่าวเที่ยงตลอดทั้งสัปดาห์ทาง True for You ช่อง 24 พบกับ Smart News ข่าวดึกที่จะพาคุณผู้ชมเกาะติดไปกับข่าวที่ต้องรู้ในรอบวัน วิเคราะห์ประเด็นสุดฮอตเพื่อเข้าใจข่าวอย่างแท้จริง รู้ทันเศรษฐกิจใกล้ตัวเพื่อรับมือกับวันใหม่เกาะติดข่าวต้องรู้ วิเคราะห์ประเด็นร้อน รู้ทันเศรษฐกิจใกล้ตัวใน Smart News ข่าวดึกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:30 ถึงเที่ยงคืน เข้มข้นเจาะลึกประเด็นดังพร้อมไขทุกข้อสงสัยเผชิญหน้ากับทุกข่าวใหญ่ ชนทุกเรื่อง ชนทุกคน ชนทุกเหตุการณ์ พบกับผมโมไนเย็นบุตรในคนข่าว ติดเครื่องพร้อมชนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป เปิดโลกทัศน์สลัดภาพการท่องเที่ยวแบบเดิมๆยิ้มมุมปากแนวใหม่ ยิ้มทั่วไทย ยิ้มทั่วอาเซียน นี่คือจุดชมวิวของเมืองชัยสถานเมืองท่องเที่ยวน้องใหม่ของแขวงชัยบุรีสปป.ลาว ที่นี่คืออาคารที่สูงที่สุดในนครโฮจิมินห์พกมา 500,000 พอดีครับ ยิ้มไปกับภาวินีแสวงสุข และจักรเพชรกุลทองสองพิธีกรคนชอบยิ้ม การละเล่นผีตาโขนที่มีแห่งเดียวในประเทศ ทุกวันจันทร์เวลาที่ใช่ของคนอยากดูช่อง 24 True for You ครับ นึกถึงร้านอาหารสไตล์ธรรมชาติ เรียบง่ายอยู่ในท้องทุ่งท้องนา คาเฟ่น่ารัก เค้กน่ากิน ฟินไปกับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ต้องนึกถึงร้านบ้านนาคาเฟ่จังหวัดอุดรธานี สวัสดีค่ะ ชื่อแจมนะคะ เจ้าของร้านบ้านนาคาเฟ่จังหวัดอุดรค่ะ ที่นี่เป็นร้านจริงๆเป็นเน้นเป็นเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีอาหารสุขภาพด้วยค่ะที่ไม่เน้นเนื้อสัตว์พื้นที่ก็จะมีโซนโรงนาแล้วก็โซนคาเฟ่ค่ะ แล้วก็จะมีทุ่งนาที่เราปลูกทานเอง ไว้ให้ลูกค้าได้เดินเล่นด้วยค่ะเบเกอรี่ก็จะเป็นห้องเรือนกระจกนะคะมีประมาณ10 โต๊ะค่ะตรงนั้นจะเสิร์ฟเฉพาะเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มค่ะส่วนโซนโรงนาก็จะเสิร์ฟทุกอย่างจะมีอาหารมีเบเกอรี่เครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นโอเพนแอร์ค่ะเป็นโรงนาทรงสูงรับอากาศธรรมชาติค่ะวันนี้ก็จะมีผัดไทยค่ะเป็นผัดไทยชื่อผัดไทยคุณยายเพราะว่าจำเรียนสูตรมาจากคุณยายค่ะแล้วก็จะมียำสลัดบ้านนาซึ่งเป็นสูตรรับเฉพาะของเราเนาะจะไม่เลี่ยนค่ะก็จะเป็นมีรสเปรี้ยวหวานเผ็ดนิดหน่อยอย่างเบเกอรี่วันนี้ก็จะมีจริงๆเราจะเด่นเรื่องทาร์ตต่างๆนะคะวันนี้ก็เอามาให้ชิมมีทาร์ตลิ้นจี่กุหลาบค่ะแล้วก็ทาร์ตผลไม้รวมค่ะอย่างขนมก็จะมีวันนี้มีขนมหม้อแกงค่ะเราก็จะเอาสไตล์ไทยๆเอามารวมกับเบเกอรี่มีขนมหม้อแกงแล้วก็เค้กกล้วยบวชชี เมนูจากฝีมือศิลปินในวันนี้ เขาคือผู้เชี่ยวชาญการตำจกก้อยขมซกเล็กเสร็จเขาคนนี้ไผ่พงศธร เอาดีครับพี่ไม่ใช่พี่อันนี้แอบมาตำครับ เอาเลยครับ แอบมาตำครับ และนี่คือร้านบ้านนาคาเฟ่จังหวัดอุดรธานีครับวันนี้พี่ไผ่พงศธรมาแอบตำส้มตำ
ที่ร้านแห่งนี้ ต้องใส่เปรี้ยวนิดหน่อย เป็นร้าน ต้องเปรี้ยวกว่านี้นิดนึง ดีมากๆพี่ไผ่ครับ ครับพี่ อร่อยไหมครับพี่ นี่อันนี้แซ่บแน่นอนปกติพี่ไผ่ชอบทานอาหารอีสานรสชาติยังไงบ้างคะ จริง ๆ ชอบทานอาหารแบบรสจัดนะครับ รสจัดนะคะ จริง ๆ พื้นเพของคนอีสานส่วนมากก็จะทานอาหารแบบรสจัดอยู่แล้ว อืม นะครับก็จะเป็นจริง ๆ อาหารอีสานมันจะรสชาติมันจะคล้ายๆกันเลยส้มตำนะครับลาบส้มตำนะครับออมอย่างเงี้ยมันรสชาติที่มันเป็น รสจัดหน่อย ชาเป็นพื้นบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ อืม นะ แต่ ครับ พี่ไผ่ชอบบางทีก็ทำก้อยกินกันไปหาปลาบ้างปลาขอน ปลาขอน ปลาขอนนะฮะ ปลาขอนนี่ ปลาขอนนะฮะ ปลาขอนนี่แปลว่าปลาที่เขาช่วงนี้น้ำมันจะลดนะครับภาษาจะเรียกน้ำมันบก โอ้ ครับ แต่มัน พอน้ำลดเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกว่าปลามันมารวมกันเรียกว่ามันขอน โอ้ ใช่พี่ปลามันก็จะเยอะหน่อย เราเห็นภาพพี่ไผ่ทำอาหารการกินลูกทุ่งอีสานแบบนี้บ่อยแล้วครับ วันนี้อยากจะชวนพี่ ครับผม ไผ่มาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง อะไรพี่ ที่ร้านบ้านนาคาเฟ่แห่งนี้ บ้านนา เขา คาเฟ่ เด่นดังเรื่องเบเกอรี่เป็นอย่างยิ่ง เบเกอรี่ เคยทำมาก่อนไหมคะ เบเกอรี่ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเห็นครับ แต่ไม่ค่อยชอบทานแบบพวกขนมแบบนั้นเท่าไหร่ อ๋อ แต่ว่าถามว่าทานได้ไหมทานได้ครับ แต่ว่าทำเป็นไหมไม่เป็นเลย คราวนี้ ครับ ต้องมาลองทำ ต้องลองดู ค่ะ แต่ต้องเป็นลูกมือนะครับ ต้องเป็น จะ ลู ไม่ ก รู้ มื เล อย นะ ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวนี้จะพาพี่ไผ่ ครับผม มาลองทำเมนูเบเกอรี่เป็นครั้งแรกของ ครับ ไผ่ ผม พงศธรกันค ได้ รับ ครับ คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ แล้ววัตถุดิบสำหรับทำเบเกอรี่ครั้งแรกของพี่ไผ่ก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะพร้อมไหมทั้งไผ่ พร้อมเลยครับ แต่ว่าปัญหาติดตรงที่ว่าไม่เคยทำ ไม่เคยทำใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามีตัวช่วย ช่วยได้ใช่ไหม ก็คือคุณแจมเจ้าของร้านของเราเนี่ย เจ้าของร้านนี่ครับ เชิญเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้คือคนคิดสูตรเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ พิสูจน์เลยครับเพราะว่าน้องแจมนี่เขาจบมาจากแคนาดาและด้านเบเกอรี่ล้วนๆเลย ครับผม ทาดไข่ไม่ใช่ค่ะเครป เครปเค้กวันนี้ ค่ะ ครับช่วยแนะนำพี่ไผ่หน่อยครับ ได้วันนี้จะเลือกเมนูง่ายๆมาให้ ครับผม เพราะว่าเป็นเบเกอรี่แบบไม่ต้องใช้เตาอบไม่ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบที่บ้านมีกระทะมีเตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้เลย ทำได้ใช่แล้วเราวันนี้เป็นเค้กส้ม ครับผม ลงมือ เริ่มเลยฮะ เลยค่ะ เริ่มต้นยังไงก่อน เปิดเตาก่อน เปิดเตาไม่เคยเปิดเตาแบบนี้ด้วยนะครับเปิดยังไงไม่รู้นะครับ ปกติพี่ไผ่เปิดแต่แก๊สใช่ไหม ครับผมแก๊สก็ไม่เคยเปิด แล้วแก๊สเกิดเตาอังโล่อะฮะ ครับ ก็เดี๋ยวใช้ไฟแรงนิดนึง ไฟแรง ค่ะ นิดนึง ใช่ค่ะเพ เรา ราะ ก็ ว่า ต้องทำกัน เดี๋ยวเราให้เขาร้อนแล้วเดี๋ยวเราทาน้ำมันลงบนกระทะ บนกระทะก่อน แล้วก็ตักแป้งเค้กล เรา ง เป็นลูกมือเลยนะครับ ได้ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู ได้ครับ พี่แหวงแล้วพี่มันแหวงแล้วพี่ โอ้ย ได้อยู่ ที่บ้านเขาเรียกอะไรครับเขาโป่งแม่บอกโอ้โหครับ นี่ สวยงาม อันสุดท้ายไม่เป็นไรโอเค เรียบร้อยแล้วครั ห บ น้าตาของ ครับ เรียกว่า เค้กที่ชื่อว่า เค้กบ้านนาคาเฟ่ไผ่พงศธร ครับผม สุดยอดเลยครับตั้งชื่อให้ด้วย อันนี้ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาทานที่นี่มีเบอร์โทรไหมครับ มีค่ะค่ะ ร้านบ้านนาคาเฟ่นะคะ อยู่จังหวัดอุดรนะคะออกมาตรงทางออกหนองคายเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางเดียวกับร้านอาหารมัจฉาจะมีป้ายบอกทางมาร้านบ้านนาคาเฟ่ค่ะ จากในเมืองประมาณ 7 กิโล จากสนามบินก็ประมาณ 10 กิโลค่ะ เบอร์โทร 0954264624 ค่ะ เปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งค่ะ หยุดทุกวันพุธแรกกับพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ นอกเหนือ
เหนือจากเครปฝีมือพี่ไผ่เมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ที่บ้านนาคาเฟ่ก็ยังมีเบเกอรี่มีอาหารรวมไปถึงเครื่องดื่มที่เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านมากมายเลย อย่างของเอยนี่นะคะก็คืออัญชันมะกรูดโซดา ส่วนของพี่ไผ่เนี่ยนะคะสับปะรดโซดา อันนี้เป็นเรียกว่าน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ใช่แล้ว แล้วของ ชอบ พี่ กาแฟผมกาแฟ นี่กาแฟเหรอพี่ คาปูชิโน่กุหลาบ โอ้ ครับ โห นี่มีกุหลาบโรยอยู่ข้างบนนะและพูดถึงกิจกรรมคลื่นรักทรูทุกอีสานพี่วันนี้เราอยู่กันที่ มาเลยครับเสื้ออย่างนี้เลยมาเลยครับผม นะครับกับ อันนี้เสื้อใหม่ครับเสื้อใหม่ อ๋อเสื้อใหม่ วัดเสื้อใหม่หน่อยนะ ครับเป็นไงพี่บรรยากาศคอนเสิร์ตที่อุดรธานีกับกิจกรรมคลื่นรักทรูในครั้งนี้ครับ จริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่าคลื่นรักทูไปที่ไหนก็อบอุ่นทุกครั้งนะพี่นะครับไม่ว่าเราจะเดินสายไปที่อำเภอหรือจังหวัดใดก็ตามนะครับคลื่นรักทูไม่ได้มีเฉพาะเพลงในอัลบั้มไผ่พงศธรไปฝากมีสิ่งดีๆที่เขาเรียกว่าโปรในซิมโดนใจเนี่ยเอาไปฝากทุกคนคือสิ่งดีนะครับไม่ใช่มีน้อยด้วยนะมีเยอะมาก เนื่องจากว่าตอนนี้ทูเขาขยายเครือข่ายไปเยอะมากๆนะครับก็เลยอยากจะฝากในเรื่องราวตรงนี้สำหรับคนที่มีความรู้สึกอยากใช้โทรศัพท์อยากใช้โปรดีๆเราจะทำยังไงดีนะครับตอนนี้ทูก็ตอบโจทย์เลยนั่นคือซิมโดนใจคือสามารถโทรฟรีทุกเครือข่ายเพราะซิมนี้ทำเฉพาะพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะ โอ้โห สุดยอดครับเอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราอยากจะมาชิม ครับผม อาหาร เดี๋ยวผมรอตั้งนานเลย คาเฟ่ ครับพี่ อยากจะชิมเค้กฝีมือของพี่ไผ่ด้วย นี่ เป็นยังไงบ้าง แม่วันพิเศษขออนุญาต ครับ ครับมือพิเศษอยู่กับที่พิเศษคนพิเศษก็ต้องป้อนกันหน่อยนะฮะครับผมเอาพริกด้วยไหมครับ อ๋อใจเย็น โอเคครับผม เป็นของหวาน โอเคครับนี่ไหมครับ หวานค่ะ อย่างเงี้ยช้อนพริกเก็บเลยแล้วกัน ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เป็นไงครับน้องเอ๋ย อร่อยไหมครับ ฝีมือเค้กส้มของพี่ไผ่ ตอนเขาตักเองอะอร่อย แต่ผมตักกับเค็มนิด อร่อยค่ะ อร่อย ๆ อร่อยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าโดยรวมรสชาติที่คาเฟ่บ้านนาจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ รสชาติดียิ่งกินแล้วยิ้ม สุดย มุ อด ม ครับ ปากเลยเลยครับพี่ไผ่ยิ้มมุมปากนะฮะ ยิ้มปากยิ้มไงพี่ ยิ้ม ยิ้มปากยิ้มปาก ยิ้มปากครับ ครับผมเยี่ยมครับ ที่สำคัญมาร้านนี้ครับ อิ่มอร่อยไปทุกที่กับ True Money Wallet ไม่ต้องพกเงินสด รูดบัตรเครดิตให้เสียดอก เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน True Money Wallet สแกนผ่าน QR Code ง่ายๆ กดเลขลงไปราคาเท่าไหร่ใส่ไปเลยครับ โอนไปเลยครับ จบครบในแอปเดียวครับผม แล้ววันนี้นะคะเรา 3 คนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบ ครับ กั ผ น ม ใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินต่อกำลังอร่อยเลยครับ